คดีต่อไปนี้อ้างอิงจากเหตุการณ์จริงภาพทั้งหมดเป็นภาพจำลองและภาพจากข่าวเพื่อประกอบการเล่าเรื่องในหลายวัฒนธรรมพิธีไล่ผีถูกมองว่าเป็นหนทางแห่งการช่วยเหลือแต่ในบางครั้งความเชื่อที่ไร้ขอบเขตกลับนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครย้อนกลับไปแก้ไขได้เรื่องที่ 1Anneliese Michel ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ 1970 ณ ประเทศเยอรมนีเรื่องราวของเด็กสาวผู้อาภัพนามว่า Anneliese Michel ได้กลายเป็นกรณีศึกษาที่สร้างความสะเทือนใจไปทั่วโลกเริ่มต้นจากวัยเพียง 16 ปีเธอถูกวินิจฉัยจากแพทย์แผนปัจจุบันว่ามีอาการผิดปกติทางระบบประสาทและส่วนควบคุมการรับรู้ซึ่งส่งผลให้เธอมีภาวะเกร็งและเห็นภาพลวงตาอยู่บ่อยครั้งแต่จุดเปลี่ยนที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นเมื่ออาการของเธอไม่ทุเลาลงครอบครัวของเธอซึ่งมีความเชื่อในสิ่งลี้ลับเริ่มปักใจเชื่อว่านี่ไม่ใช่เรื่องทางการแพทย์แต่ร่างของเธอกำลังถูกพลังงานด้านมืดระดับสูงเข้ายึดครองและควบคุมอย่างสมบูรณ์พวกเขาตัดสินใจยุติกระบวนการรักษาทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดอย่างเด็ดขาดแล้วหันไปพึ่งพาบาทหลวง2 รูปเพื่อประกอบพิธีกรรมไล่ผีตามหลักศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกโบราณสิ่งที่น่าสะเทือนใจที่สุดก็คือกระบวนการดังกล่าวไม่ได้ทำเพียงครั้ง2 ครั้งแต่ถูกลากยาวถึง10 เดือนเต็มและมีการประกอบพิธีกรรมอย่างเข้มข้นมากกว่า60 ครั้งตลอดเวลานั้นAnnelieseต้องอยู่ภายใต้มาตรการที่กดดันอย่างมหาศาลเธอถูกจำกัดสิทธิ์ในอาหารและน้ำดื่มอย่างเข้มงวดเพื่อลดพละกำลังของสิ่งแอบแฝงร่างกายของเธอถูกบังคับให้ทำท่าทางคุกเข่าซ้ำๆวันละหลายร้อยครั้งจนกระทั่งข้อต่อและกระดูกบริเวณหัวเข่าเกิดความเสียหายอย่างรุนแรงสภาพจิตใจและร่างกายของเธอแหลกสลายลงเรื่อยๆจนกระทั่งในค่ำคืนสุดท้ายก่อนที่ลมหายใจของเธอจะหมดลงAnnelieseในสภาพที่อ่อนแรงเต็มทีได้หันไปกระซิบกับผู้เป็นแม่ด้วยประโยคที่สั่นเครือว่าแม่คะหนูกลัวและประโยคสุดท้ายที่เธอหันไปบอกกับบาทหลวงก็คือขอโปรดประทานอภัยให้หนูด้วยคำพูดสุดท้ายของเด็กสาวผู้บริสุทธิ์ที่แสดงออกถึงความหวาดกลัวแต่กลับไม่มีใครสามารถยื่นมือเข้าไปช่วยเธอได้เลยในเช้าวันต่อมาลมหายใจสุดท้ายของเธอก็ได้หมดลงในห้องนอนที่ปิดตายนั่นเองโดยมีน้ำหนักตัวเหลือเพียงไม่ถึง30 กิโลกรัมโศกนาฏกรรมของAnnelieseคือข้อพิสูจน์อันเจ็บปวดว่าบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวกว่าสิ่งลี้ลับก็คือความงมงายที่ขาดสติของมนุษย์ด้วยกันเองเรื่องที่ 2ไล่ผีในโรงแรมหรูยังคงอยู่กันที่ประเทศเยอรมนีแต่คราวนี้เป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นภายในห้องพักของโรงแรมหรูระดับ5 ดาวใจกลางเมืองแฟรงก์เฟิร์ตคดีนี้ช็อกคนทั้งประเทศเพราะผู้ก่อเหตุและผู้เคราะห์ร้ายทั้งหมดเป็นเครือญาติสายเลือดเดียวกันชาวเกาหลีใต้เรื่องราวอันน่าเศร้าเกิดขึ้นกับหญิงวัย41 ปีเมื่อเธอเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆและส่งเสียงพึมพำคนเดียวแทนที่เครือญาติรวมถึงลูกชายแท้ๆของเธอจะพาไปพบแพทย์พวกเขากลับปักใจเชื่ออย่างสุดโต่งว่าร่างของเธอกำลังถูกพลังงานมืดเข้าสิงสู่พวกเขาร่วมมือกันเปลี่ยนห้องพักโรงแรมหรูให้กลายเป็นสถานที่ทำพิธีกรรมตามความเชื่อคือเค้นเอาสิ่งชั่วร้ายออกไปกระบวนการอันทารุณเริ่มต้นขึ้นด้วยการจำกัดอิสรภาพพวกเขาจับเธอมัดตรึงไว้กับเตียงนอนอย่างแน่นหนาและเพื่อป้องกันไม่ให้เสียงร้องของเธอเล็ดลอดออกไปรบกวนแขกห้องอื่นพวกเขาได้ใช้ผ้าเนื้อหนายัดอุดเข้าไปในปากของเธอจนมิดจากนั้นการทำร้ายก็เริ่มขึ้นเครือญาติทั้งหมดรุมลงมือใช้กำลังกับเธอกระแทกและกดทับเข้าที่ช่องท้องและหน้าอกรวมถึงลำคอของเธออย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า2 ชั่วโมงโดยกลุ่มคนเหล่านั้นเชื่อว่าความเจ็บปวดที่ร่างเนื้อได้รับจะช่วยบีบให้ผีหรือสิ่งชั่วร้ายทนไม่ไหวและยอมล่าถอยออกไปเองในรายงานของเจ้าหน้าที่อัยการระบุว่าตลอด2 ชั่วโมงนั้นเหยื่อไม่มีโอกาสแม้แต่จะเปล่งเสียงพูดออกมาเป็นคำได้เลยก่อนที่ระบบหายใจของเธอจะล้มเหลวและสิ้นลมหายใจลงในสภาพที่บอบช้ำคาเตียงนอนของโรงแรมแห่งนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าตรวจสอบห้องพักพวกเขาต้องตกตะลึงเมื่อพบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุยังคงนั่งสวดมนต์อยู่รอบร่างที่ไร้วิญญาณโศกนาฏกรรมคือสิ่งเตือนใจชั้นดีว่าบางครั้งความศรัทธาที่มืดบอดและไร้สติสามารถเปลี่ยนคนในครอบครัวให้กลายเป็นผู้ลงมือที่น่ากลัวยิ่งกว่าพูดผีตนใดบนโลกใบนี้
เรื่องที่ 3 โศกนาฏกรรมแห่งอารามทานาคู ไปต่อกันที่ประเทศโรมาเนียกับคดีอื้อฉาวในศตวรรษที่ 21 ที่เกิดขึ้นณอารามทานาคูอันห่างไกล โศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นกับแม่ชีฝึกหัดวัยเพียง 23 ปี นามว่ามาริซิกา อิรีนา คอนิชี เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเธอเริ่มมีอาการเห็นภาพลวงตาและส่งเสียงกรีดร้องอย่างรุนแรงซึ่งผลการตรวจจากแพทย์ระบุว่าเธอมีอาการป่วยทางจิตเภทแต่แทนที่คนในอารามจะยอมรับการรักษาทางวิทยาศาสตร์เจ้าอาวาสนามว่าดานิอิล โคโรเกียรุพร้อมกับกลุ่มแม่ชีร่วมอารามอีก4 คนกลับปักใจเชื่ออย่างแรงกล้าว่าอาการของเธอไม่ได้เกิดจากโรคภัยแต่เป็นเพราะร่างของเธอกำลังถูกพลังงานมืดเข้าสิงพวกเขาตัดสินใจกักขังเธอไว้ในห้องมืดเพื่อทำพิธีกรรมตามความเชื่อโบราณสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นกลายเป็นฝันร้ายที่โลกต้องจารึกเมื่ออาการของเธอไม่ดีขึ้นกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ร่วมมือกันจำกัดอิสรภาพของมาริซิก้าขั้นเด็ดขาดพวกเขาจับเด็กสาวมัดตรึงไว้กับแท่นไม้กางเขนขนาดใหญ่จากนั้นมาตรการอันทารุณและไร้สติก็เริ่มขึ้นพวกเขาปล่อยให้ร่างของเธอถูกตรึงอยู่บนไม้กางเขนในห้องที่หนาวเย็นโดยไม่มีการให้อาหารหรือน้ำดื่มเลยแม้แต่หยดเดียวยาวนานต่อเนื่องถึง3 วันเต็มในรายงานของเจ้าหน้าที่ระบุว่าตลอดช่วงเวลาแห่งนรกนั้นมาริซิก้าพยายามดิ้นรนต่อสู้อย่างสุดกำลังเพื่อเอาชีวิตรอดจนกระทั่งสภาพร่างกายของเธอเริ่มมาถึงขีดจำกัดสูงสุดแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุกลับมองว่าอาการดิ้นรนและเสียงครางเครือในลำคอของเธอคือการขัดขืนของผีร้ายในที่สุดร่างกายของมาริซิก้าก็ทนรับภาวะขาดน้ำและอาการช็อกไม่ไหวเธอได้สิ้นลมหายใจลงในสภาพที่ยังถูกมัดตรึงอยู่กับไม้กางเขนนั้นคดีนี้กลายเป็นข่าวช็อกโลกที่นำไปสู่การจับกุมเจ้าอาวาสและกลุ่มแม่ชีในข้อหาทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นเครื่องเตือนใจว่าเมื่อศรัทธาบิดเบี้ยวจนไร้ความเมตตาอารามที่เคยเป็นที่พึ่งพิงก็สามารถกลายเป็นแดนประหารได้อย่างเลือกเย็นเรื่องที่ 4 พิธีกรรมล้างวิญญาณแห่งไวนูอิโอมาธาเรื่องสุดท้ายเราข้ามฝั่งไปที่ประเทศนิวซีแลนด์ในเดือนตุลาคม 2007 กับโศกนาฏกรรมจากการไล่ผีที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์สมัยใหม่เรื่องราวอันน่าสะเทือนใจนี้เกิดขึ้นกับหญิงสาววัย 22 ปีนามว่าเจเน็ต โมซิสเริ่มต้นขึ้นเมื่อเธอต้องเผชิญกับภาวะความผิดปกติทางจิตใจจนเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปแทนที่เครือญาติจะนำตัวเธอส่งสถานพยาบาลกลุ่มคนในครอบครัวกว่า 9 คนกลับปักใจเชื่ออย่างสุดโต่งว่าร่างของเธอกำลังถูกคำสาปโบราณของชาวเมารีหรือที่เรียกกันว่ามากูตูเข้าครอบงำพวกเขาตัดสินใจร่วมมือกันเปลี่ยนบ้านพักในชานเมืองไวอูนูอิโอมาธาให้กลายเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อเพื่อขับไล่สิ่งอัปมงคลกระบวนการอันยาวนานและกดดันเริ่มต้นขึ้นพวกเขารวมตัวกันปิดตายห้องพักบังคับให้เจเน็ต โมซิสอยู่กลางวงล้อมจากนั้นมาตรการขั้นรุนแรงเพื่อชะล้างสิ่งชั่วร้ายก็เริ่มขึ้นพวกเขาปักใจเชื่อว่าต้องใช้น้ำบริสุทธิ์ในการขับไล่ญาติจึงเริ่มระดมใช้น้ำสาดเข้าใส่ใบหน้าและพยายามกรอกน้ำจำนวนมหาศาลเข้าปากและตาของเธออย่างต่อเนื่องยาวนานข้ามวันข้ามคืนโดยเชื่อว่านี่คือวิธีเดียวที่จะชำระล้างวิญญาณของเธอให้กลับมาบริสุทธิ์อีกครั้งในรายงานของเจ้าหน้าที่ระบุว่าไม่มีใครในห้องนั้นยอมฟังเสียงร้องขอชีวิตของเธอเลยเพราะพวกเขาคิดว่านั่นคือเสียงกรีดร้องอย่างทรมานของผีร้ายที่กำลังจะพ่ายแพ้จนกระทั่งระบบทางเดินหายใจของเธอทนรับไม่ไหวและสิ้นลมหายใจในสภาพที่จมน้ำเสียชีวิตภายในห้องแห่งนั้นเมื่อเรื่องราวถูกเปิดเผยสู่สาธารณะคดีของเจเน็ต โมซิสได้สร้างความตกตะลึงให้กับคนทั้งประเทศศาลนิวซีแลนด์สั่งดำเนินคดีและพิพากษาโทษกลุ่มญาติในเวลาต่อมาโศกนาฏกรรมครั้งนี้คือสิ่งย้ำเตือนใจที่เจ็บปวดที่สุดว่าบางครั้งความรักและความปรารถนาดีที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความมืดบอดก็สามารถแปรเปลี่ยนคนในครอบครัวให้กลายเป็นผู้ปลิดชีวิตคนที่พวกเขาบอกว่ารักได้อย่างน่าสลดใจที่สุดและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของไล่ผีสู่โศกนาฏกรรมทั้ง4 เรื่องนี้อาจเกิดขึ้นคนละประเทศ
ต่างวัฒนธรรม ต่างภาษา และต่างช่วงเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันอย่างน่ากลัวก็คือทุกเหตุการณ์เริ่มต้นจากคำว่าอยากช่วย บางคนเชื่อว่าตนเองกำลังช่วยคนที่รัก บางคนเชื่อว่ากำลังต่อสู้กับสิ่งชั่วร้าย บางคนเชื่อว่าพิธีกรรมจะนำคนตรงหน้ากลับคืนมา แต่เมื่อความเชื่อถูกผลักไปไกลเกินขอบเขต เมื่อเสียงร้องขอชีวิตถูกมองว่าเป็นเสียงของปีศาจ เมื่อความเจ็บปวดถูกตีความว่าเป็นการชำระล้าง และเมื่อความรักถูกครอบงำด้วยความกลัว สุดท้ายคนที่ควรได้รับการปกป้องกลับกลายเป็นคนที่ต้องจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของคนที่บอกว่ารักพวกเขามากที่สุด เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้ถูกเล่าขึ้นเพื่อโจมตีความเชื่อของใคร แต่เป็นบทเรียนที่อยากให้เราทุกคนได้จดจำว่าความเชื่ออาจเป็นที่พึ่งทางใจ แต่เมื่อใดที่มันถูกใช้แทนเหตุผลแทนความเมตตาและแทนการรักษาที่ถูกต้องความเชื่อนั้นอาจไม่ได้ช่วยขับไล่ปีศาจแต่มันอาจปลุกปีศาจในใจมนุษย์ขึ้นมาแทนขอให้ทุกโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเป็นเสียงเตือนที่ดังพอให้เราไม่ปล่อยให้ความกลัวทำร้ายคนที่กำลังต้องการความช่วยเหลืออีกต่อไปเพราะบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในพิธีไล่ผีอาจไม่ใช่วิญญาณร้ายที่มองไม่เห็นแต่คือมนุษย์ที่เชื่อว่าตัวเองกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องทั้งที่กำลังพรากชีวิตของใครบางคนไปอย่างไม่มีวันกลับขอบคุณที่รับชมสวัสดี